ภาพตะวันทะลุวังหรือนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์ผู้ต้องหาคดี112หัวโจกแก๊งป่วนขบวนเสด็จถูกหามเข้าโรงพยาบาลจากการอดข้าวและอดน้ำประท้วงจนอาการสาหัสทำให้คอลัมนิสต์ผักกาดหอมนักเขียนชื่อดังแห่งหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ถึงกับอดรนทนไม่ไหวต้องมาเขียนบทความชำแหละพฤติกรรมดังกล่าวว่าเป็นอีเวนต์ในคุกของ3นิ้วมีเนื้อหาน่าสนใจที่อยากจะนำเสนอดังนี้ไม่รู้ต้องการอะไรจากสังคมหากถนัดเล่นละครเล่นลิเกก็ควรไปให้ถูกที่ถูกทางแต่หากอยากจะเป็นนักสู้มันต้องทนจะบ่นไม่ได้ขอความเห็นใจก็ไม่ได้ต้องตายให้สมศักดิ์ศรีหนังม้วนเก่าครับเรื่องแก๊ง3นิ้วในคุกฉายจนเน่าแล้วจะเอามาฉายอีกชวนกันอดอาหารครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่อยากจำแต่ทุกครั้งออกลูกงอแงต้องหามส่งโรงพยาบาลกันตลอดไอที่บอกว่าสู้ตายเลือดต้องล้างด้วยเลือดสุดท้ายมันจริงหรือเปล่าหรือใช้คุกเป็นสถานที่จัดอีเวนต์ยกเลิกมาตรา 112 ล่าสุดวันนี้ทางศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนอัปเดตการอดอาหารและน้ำประท้วงของตะวันแฟรงค์เป็นวันที่ 9 ระบุว่าแฟรงค์ผลเลือดน่าเป็นห่วงหายใจลำบากต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตะวันสู้ผอมรู้สึกทรมานมากนอนไม่หลับเลยแต่ยังยืนยันเดินหน้าประท้วงตาม3ข้อเรียกร้องตะวันบอกว่าไม่ไหวแล้วทรมานมากตะวันหายใจแล้วเจ็บหน้าอกเมื่อคืนทรมานมากๆนอนหลับไม่ได้เลยขนาดนอนยังรู้สึกเหนื่อยอยู่เฉยๆก็ทรมานระหว่างทนายเข้าเยี่ยมตะวันคายน้ำลายใส่ทิชชู่น้ำลายมีลักษณะเหนียวหนืดเป็นฟองขาวตะวันดูอ่อนแรงและเหนื่อยล้ามากสภาพร่างกายตอนนี้จากที่ตะวันเล่าให้ฟังและจากการสังเกตของทนายความมีดังนี้ตอนนี้ไม่ขับถ่ายแล้วและปัสสาวะออกเพียงนิดเดียวรู้สึกผะอืดผะอมตลอดเวลารู้สึกร้อนมากจากข้างในร่างกายสู้ผอมมากจนเห็นกระดูกหายปลาร้าช่วงหน้าอกเห็นกระดูกเป็นซี่ๆหน้าตอบจนเห็นสันกรามใต้ตาคล้ำผิวหน้าดูโทรมคล้ำปากแห้งแตกจนลอกออกฝากบอกแฟรงค์และบุ้งว่าเราจะไม่ทิ้งกันเจตจำนงยังคงเหมือนเดิมยืนยันไม่รับการรักษารวมถึงยืนยันที่จะเดินหน้าอดน้ำและอาหารประท้วงต่อไปเช่นเดิมแฟรงค์บอกกับทนายว่ามันทรมานมากผมเหนื่อยมากผมเกือบยอมแพ้อยากนอนมากแต่ก็นอนไม่ได้นอนอยู่เฉยๆยังทรมานทุกครั้งก่อนนอนผมต้องใช้เครื่องให้ออกซิเจนผ่านทางจมูกแต่ต่อให้ใช้เครื่องช่วยหายใจผมก็ยังนอนไม่ได้อยู่ดีเพราะมันเครียดและเป็นห่วงตะวันมากเมื่อเช้าแฟรงค์อ้วกออกมาอีกครั้งเป็นลักษณะน้ำสีใสรสเปรี้ยวแฟรงค์ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นน้ำย่อยหรือไม่ทั้งยังรู้สึกผะอืดผะอมตลอดเวลาคอแห้งมากหายใจอย่างยากลำบากแพทย์บอกว่าผลการตรวจเลือดของแฟรงค์น่าเป็นห่วงมากโดยเฉพาะค่าคีโตนในเลือดที่อยู่ในระดับที่อันตรายรวมถึงระดับน้ำตาลในเลือดที่ต่ำอีกด้วยตอนนี้ไม่ขับถ่ายแล้วเช่นเดียวกับตะวันปัสสาวะออกน้อยใบหน้าซุบตอบจนเห็นสันกรามช่วงตาลึกจนเห็นเป็นโครงกะโหลกเห็นหายปลาร้าและซี่โครงชัดเจนมากปากแห้งแตกจนลอกแฟรงค์ฝากบอกตะวันว่าจะสู้ต่อไปไม่เป็นไรจะอยู่เคียงข้างเสมอขอให้จำวันที่เราสู้อยู่บนรถด้วยกันถึงมันจะเหนื่อยและท้อบ้างก็จะสู้ต่อไปสัญญาต้องเป็นสัญญาทั้งแฟรงค์และตะวันยังคงประท้วงเพื่อยืนยัน3ข้อเรียกร้อง 1. ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม 2. ต้องไม่มีคนติดคุกเพราะเห็นต่างทางการเมืองอีกและ 3. ประเทศไทยไม่ควรได้เป็นคณะมนตรีสิทธิมนุษยชน UNถามกลับหน่อยต้องการอะไรขอความเห็นใจหรือแค่บอกเล่ายอมรับครับว่ารู้สึกเห็นใจและอยากแนะนำว่ามีวิธีการต่อสู้เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้านของประเทศไทยเยอะแยะมากมายหลายวิธีอย่าจมอยู่กับปฏิวัติฝรั่งเศสเพราะมันเก่าคร่ำครึไปแล้วแต่เมื่อขบวนการ3นิ้วพยายามสื่ออะไรที่ย้อนแย้งกับสิ่งที่ตัวเองทำมาโดยตลอดมันก็ต้องลากไส้ให้เห็นจะได้ตัดสินใจกันถูกว่าควรเห็นใจหรือสมน้ำหน้าดีวันที่ 14 กุมภาพันธ์หลังศาลมีคำสั่งไม่อนุญาตปล่อยชั่วคราวตะวันกับแฟรงค์วันนั้นตะวันเขียนข้อความว่านี่คือคำตอบที่ผู้ใหญ่ในประเทศนี้ให้กับหนูแต่หนูยืนยันที่จะสู้ต่อไปการก้าวขาเรือนจำเราไม่เหลืออะไรนอกจากร่างกายที่มีไว้ต่อสู้หนูจะใช้ร่างกายและจิตวิญญาณที่เหลืออยู่สู้ต่อไปหนูและแฟรงค์จะอดอาหารและน้ำประท้วงเพื่อ3ข้อเรียกร้องโดยจะไม่ยื่นประกันตัวซึ่งก็คือ3ข้อด้านบนถัดมา 16 กุมภาพันธ์ Facebook ตะวันไม่ทราบตะวันโพสต์จากคุกหรือมีคนอื่นโพสต์ให้วันนี้ทนายความและเพื่อนเข้าเยี่ยมตะวันเรือนจำได้ส่งตะวันมาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วยืนยันไม่ประกันตัวอดน้ำอดอาหารและฝากบอกแฟรงค์ว่าอดทน
แฟรงค์ยืนยัน3ข้อเรียกร้องอดน้ำอดอาหารไม่ประกันตัวไม่ต้องให้ใครมาเยี่ยมยกเว้นทนายไม่ต้องแจ้งญาติขนาดญาติยังไม่ต้องแจ้งและไม่ให้เข้าเยี่ยมแสดงว่าไม่อยากให้ใครรับรู้แต่กลับโหมกระพือข่าวให้โลกรู้แล้วตะวันก็ออกจากคุกเข้าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์อีกครั้งน่าจะครั้งที่3แล้วแต่ฝากถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นศาลกรมราชทัณฑ์ครั้งนี้ไม่ควรซ้ำรอยครั้งก่อนๆที่ตะวันรักษาตัวจนลืมสุดท้ายไปโผล่ในพื้นที่ชุมนุมเรียกร้องยกเลิกมาตรา 112 อีกมีการถอนหมายขังเพราะเกรงว่าผู้ต้องขังจะมีอันตรายถึงชีวิตฉะนั้นหากมีการถอนหมายขังอีกต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเพราะเป็นเหตุซ้ำซากส่วนบุ้งทะลุวังแก๊งทะลุวังรายงานความคืบหน้ามาเช่นกันวันนี้บุ้งตัวเหลืองมึนเบลออ้วกปนเลือดตลอดทุกคนในเรือนจำรวมไปถึงพยาบาลที่ดูแลบุ้งเห็นว่าบุ้งอ้วกมีเลือดออกมาพอตีกลับไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ทางโรงพยาบาลบอกว่ามันก็ไม่ได้ออกเยอะขนาดนั้นเลยส่งตัวกลับไปที่สถานพยาบาลภายในเรือนจำอีกรอบเวลา 5:45 ก็ยังอ้วกอีกเรื่อยๆจนหมดทุกอย่างในกระเพาะแล้วจึงได้นอนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังบุ้งด่าผู้คุมวัน2 วันทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของแก๊งล้มล้างยืนยันไม่รับการรักษาไม่ขอประกันตัวอดอาหารต่อแต่อดครวญทรมานนอนไม่หลับไม่ขับถ่ายพร้อมเห็นซี่โครงอ้วกเป็นเลือดเป็นกรดต้องใช้เครื่องช่วยหายใจบลาบลาบลาทำไปเพื่ออะไรสุดท้ายถูกเข็นไปนอนโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ไม่เห็นจะดิ้นรนเกาะประตูคุกสู้ตายอดอาหารต่อมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ